Next station, Jaran 13. Train doors open on the left. ผู้โดยสารโปรดทราบเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ขอความร่วมมือผู้โดยสารสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดเวลาเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอื่นเสมองดการพูดคุยขณะอยู่ในรถไฟฟ้าล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจลติดตั้งแอปพลิเคชันหมอชนะ สถานีไฟฉาย ไฟฉาย โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ ไฟฉาย station. Please mind the gap between train and platform. สถานีต่อไป สถานีสิรินธร ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย Next station, Sirinthorn. Train doors open on the left. สถานีสิรินธร สิรินธร โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ Sirinthorn Station. Please mind the gap between train and platform. Next station, Bangplat. Train doors open on the left. สถานีบางพลัด บางพลัด โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ บางพลัด Station. Please mind the gap between train and platform. Next station, Bang Aw. Train doors open on the left. ส
นีบางอ้อ บางอ้อ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ บางอ้อ Station Please mind the gap between train and platform สถานีบางโพ ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย Next station บางโพ Train doors open on the left ผู้โดยสารโปรดทราบเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคพื้นด้วยแอลกอฮอล์เจลติดตั้งแอปพลิเคชันหมอชนะและสแกน QR Code ไทยชนะเมื่อเข้าออกจากขบวนรถไฟฟ้าด้วยความห่วงใยจากรถไฟฟ้า MRT บางโพ บางโพ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ บางโพ Station Please mind the gap between train and platform สถานีต่อไป สถานีเตาปูนประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปสายสีม่วงได้ที่สถานีนี้ Next station เตาปูน Train doors open on the left. Passengers can connect to the purple line at this station. สถานีต่อไป สถานีบางซื่อ ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟรฟทได้ที่สถานีนี้ Next station บางซื่อ Train doors open on the left. Passengers can connect to the SRT railway at this station.